5. ทุพพลกัฏฐชาดกว่าด้วยช้างกลัวต้นไม้แห้งรุกขเทวดาโพธิสัตว์เห็นช้างกลัวตายได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งก็วิ่งหนีจึงกล่าวว่า105ลมพัดต้นไม้แห้งที่ผุกร่อนในป่าให้หักลงเป็นจำนวนมากนี่ช้างถ้าเธอยังมัวแต่กลัวต้นไม้แห้งนั้นก็จักสู้ผอมเป็นแน่ทุพพลกัฏฐชาดกที่5จบ